เรื่องผีประเทศสองแลนด์โฮสเทลห้องหมายเลข207ในประเทศสองแลนด์มีโฮสเทลเก่าแห่งหนึ่งชื่อว่าโฮสเทล2 สเตย์ตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟเก่าซองจังเชินโอที่ปิดใช้งานไปแล้วโฮสเทลนี้เคยเป็นที่พักยอดนิยมของนักเดินทางแต่ปิดตัวลงอย่างกระทันหันเมื่อ12 ปีก่อนหลังจากเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอธิบายได้เหตุการณ์เริ่มต้นคืนหนึ่งในฤดูฝนเด็กชายวัย14 ปีชื่อนัทเดินทางคนเดียวและเข้าพักที่ห้องหมายเลข207เขาเช็คอินตอนเวลา 22:17 นาทีจากกล้องวงจรปิดเขาดูปกติไม่มีอะไรผิดสังเกตแต่ตอนเวลา 2:07 นาทีกล้องหน้าห้อง207บันทึกภาพบางอย่างประตูห้องเปิดออกช้าๆแต่ไม่มีใครเดินออกมาไฟในโถงทางเดินเริ่มกระพริบและมีเสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆว่าอย่าเปิดประตูเช้าวันต่อมาพนักงานไปเคาะห้อง207แต่ไม่มีเสียงตอบรับเมื่อใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไปห้องว่างเปล่ากระเป๋าเสื้อผ้าและรองเท้าของนัทยังอยู่ครบแต่ตัวเขาหายไปและที่กระจกในห้องน้ำมีข้อความเขียนด้วยไอ้น้ำว่าเขายังอยู่ที่นี่หลังจากนั้นโฮสเทลปิดตัวลงทันทีไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการแต่หลายปีต่อมาคนที่ผ่านไปแถวนั้นในเวลากลางคืนมักจะเห็นว่าไฟในห้อง207เปิดเองเงาคนยืนอยู่หลังหน้าต่างและบางครั้งมีเสียงเปิดประตูช้าๆคนในสองแลนด์เชื่อว่าเด็กชายคนนั้นไม่เคยออกไปจากโฮสเทลเขายังอยู่ในห้อง207และกำลังรอใครบางคนเปิดประตูอีกครั้งประวัติโฮสเทล2 สเตย์ประเทศสองแลนด์การก่อตั้งปี 1998โฮสเทล2 สเตย์ถูกสร้างขึ้นในปี 1998โดยชายชื่อสมพงษ์สองศรีนักธุรกิจชาวสองแลนด์จุดประสงค์คือให้เป็นที่พักราคาถูกสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสถานีซองจังเชินในช่วงแรกโฮสเทลมี3 ชั้น48 ห้องหมายเลข207อยู่ชั้น2ฝั่งตะวันออกโฮสเทลได้รับความนิยมมากเพราะอยู่ใกล้สถานีรถไฟและราคาถูกช่วงรุ่งเรือง 1998-2009 โฮสเทลเต็มเกือบทุกคืนโดยเฉพาะนักเรียนนักเดินทางและนักดนตรีแต่พนักงานบางคนเริ่มรายงานเหตุการณ์แปลกเช่นได้ยินเสียงเดินในห้องที่ไม่มีคนพักโทรศัพท์ในห้อง207ดังตอนตี 2เสมอแขกบางคนบอกว่ามีคนเคาะประตูตอนกลางคืนแต่ไม่มีใครอยู่เจ้าของคิดว่าเป็นแค่เรื่องปกติของอาคารเก่าเหตุการณ์สำคัญปี 2010 เด็กชายวัย14 ปีชื่อนัทเข้าพักห้อง207และหายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีร่องรอยการออกจากอาคารกล้องวงจรปิดไม่พบว่าเขาออกจากโฮสเทลหลังเหตุการณ์นี้แขกยกเลิกการจองทั้งหมดพนักงานลาออกเกือบหมดเจ้าของปิดโฮสเทลในปีเดียวกันการปิดตัวปี 2011 โฮสเทลถูกปิดอย่างถาวรในปี 2011 เหตุผลทางการปัญหาทางธุรกิจแต่คนในพื้นที่เชื่อว่าเป็นเพราะเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเหตุการณ์หลังปิดตัว 2012 ปัจจุบันแม้จะปิดไปแล้วแต่มีรายงานจากคนในพื้นที่ว่าไฟบางห้องเปิดเองโดยเฉพาะห้อง207ได้ยินเสียงลากกระเป๋าในเวลากลางคืนมีคนเห็นเงาเด็กยืนที่หน้าต่างชั้น2เจ้าหน้าที่เคยเข้าไปตรวจสอบในปี 2015 แต่ระบบไฟฟ้าถูกตัดทั้งหมดแล้วอย่างไรก็ตามในกล้องของเจ้าหน้าที่มีภาพไฟในห้อง207เปิดอยู่สถานะปัจจุบันสถานที่ใกล้สถานีซองจังเชินโอสถานะร้างเข้าถึงถูกปิดด้วยโซ่และป้ายห้ามเข้าคนในสองแลนด์เรียกที่นี่ว่าโฮสเทลที่ไม่มีใครเช็คเอาท์